ข้าวเปลือกเม็ดยาวนะคะ เป็นข้าวเปลือกเลี้ยงไก่ที่มีราคาค่อนข้างถูกนะคะตัวนี้ขายดีนะคะ แล้วก็ของเราจะไม่มีขยะนะคะมีการเป่าฝุ่นเป่าขยะออกนะคะสวยงามมากเลยทีเดียวกระสอบ30 กิโลเพียง300 กว่าบาทนะคะ300นิด